สวัสดีมื้อนี้จะพาไปเบิ่งบรรยากาศชุมชนชนเผ่าไตลื้อบ้านนายางเมืองนำบากแขวงหลวงพระบางมื้อนี้เราจะไปเบิ่งบรรยากาศชุมชนการแต่งอยู่ครัวกินเฮือนซานบ้านสองของชนเผ่าไตลื้อซึ่งอพยพมาจาก12 ปันนาเมื่อ200 กว่าปีถือว่าเป็นบ้านเก่าบ้านแก่และก็ยังรักษาฮิตของประเพณีของเดิมรูปแบบชนเผ่าไตลื้อบ้านนายางซึ่งตั้งอยู่ห่างจากนครหลวงพระบางประมาณ112 กิโลใช้เวลาเดินทางจากหลวงพระบางมาบ้านนายางก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงพ่อพี่น้องนายางซึ่งว่าสมัยก่อนจะมีนกยางอยู่ตามทุ่งนาเนาะเลยได้ห้องชื่อว่าบ้านนายางในบ้านนายางเขตนี้จะมี6บ้านส่วนหลายจะเป็นชนเผ่าไตลื้อเกือบว่า 80% เป็นชนเผ่าไตลื้อแต่ว่ามื้อนี้พวกเฮาได้มาบ้านนายางใต้ เดี๋ยวก็ซึ่งว่าเป็นบ้านหนึ่งยังเก่าแก่อนุรักษ์เฮือนซานแบบทรงเผ่าไตลื้อโอ้ที่ใส่กระเบื้องโอ้อันนั้นเกิดมันจะมีเขียนมีโอนี่ถึงที่บ้านหมา8 ปีได้8 ปีแต่ว่าตา
ตัวต้องจอนเราไปกินกัสมาขีกันสำหรับเปิดระเบิดละเมื่อหาเทียนหน้า เอาไปอาบนะผ่าป่ะกลางลอยมาหน่อยนึงเท่านั้น ถ้าจะพาจริงว่า บัดเอาใส่เขาแก๊สออกก็ได้ โอ้เขาอยู่หน้าบ้านนะ เอาอยู่หน้าเราเป็นแถวนี้ มันมีกล่องวงจรนั่นน่ะได้เนาะ เนื้อช็อกโกแลตแบบว่าเข่งขัดเด้อ พอคนก็จะไปอันนั้นแหละ เป็นดัดนี่ใส่หุ่นเนาะ ว่าเข่งขัดได้ต้องมาเดี๋ยวอยู่เมื่อก่อนมาตาไผ่สกุลจุดกันขนาดนั้นก็จวนอยู่ได้นี่ จนได้อยู่ศาสตร์ เกลือหนังใส่แทนเขาบอกกินได้เลยเขากินฮะเขาคนกันเหมือนตีนะ เส้นบอล เส้นหมด